ระมิดแห่งกิซ่าสิ่งมหัศจรรย์แห่งโลกโบราณที่ยังคงตั้งตระหง่านท้าทายการเวลาแต่เบื้องหลังความยิ่งใหญ่นี้อาจซ่อนความลับที่เหนือจินตนาการที่คาดไม่ถึงเมื่อนักวิจัยบางกลุ่มเชื่อว่าพีระมิดอาจไม่ได้เป็นเพียงแค่สุสานของฟาโรห์แต่อาจจะเป็นโรงไฟฟ้าโบราณที่ใช้เทคโนโลยีล้ำยุคเชื่อมโยงกับเสาโอเบลิสที่มีอยู่ทั่วอียิปต์สำหรับใช้ในการส่งผ่านพลังงานทฤษฎีนี้ท้าทายความเข้าใจของเราเกี่ยวกับอารยธรรมโบราณและเปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ทางวิทยาศาสตร์อันน่าตื่นเต้นติดตามทั้งหมดในอับดุลไททูบตอนความลับพันปีหรือพีระมิดแห่งกิซ่าแท้จริงคือโรงไฟฟ้า 1. ทฤษฎีพลังงานไฮโดรเจนภายในพีระมิดแห่งกิซ่าคริสโตเฟอร์ดันวิศวกรผู้มีประสบการณ์กว่า50ปีในอุตสาหกรรมการบินและอวกาศเสนอทฤษฎีว่าพีระมิดแห่งกิซ่าอาจเป็นโรงไฟฟ้าโบราณโดยเชื่อว่ามีปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นภายในพีระมิดก่อให้เกิดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าดันอธิบายว่าปล่อง2ปล่องที่นำไปสู่ห้องพระราชินีอาจใช้ส่งสารเคมีเข้าไปในห้องเพื่อผลิตไฮโดรเจนจากนั้นไฮโดรเจนจะถูกส่งผ่านไปยังแกรนด์แกลเลอรี่หรือทางเดินหลักที่ทอดยาวและสูงชันเชื่อมต่อเข้าสู่ห้องกษัตริย์หรือ King's Chamber ห้องที่สำคัญที่สุดของพีระมิดซึ่งใช้เป็นสุสานและเก็บข้าวขององค์ฟาโรห์เมื่อก๊าซไฮโดรเจนเข้าสู่ห้องกษัตริย์ดันเชื่อว่าการสั่นสะเทือนจะกระตุ้นและแปลงอะตอมไฮโดรเจนให้กลายเป็นคลื่นไมโครเวฟทฤษฎีนี้อาจจะฟังดูเหลือเชื่อแต่ดันชี้ให้เห็นถึงหลักฐานที่สนับสนุนแนวคิดนี้เช่นร่องรอยของไฮโดรเจนที่พบในปล่องทางเหนือซึ่งนำไปสู่ห้องกษัตริย์นอกจากนี้การค้นพบล่าสุดในปี 2011 ยิ่งเพิ่มความน่าสนใจให้กับทฤษฎีนี้เมื่อทีมนักวิจัยได้ใช้หุ่นยนต์ติดกล้องขนาดจิ๋วสำรวจปล่องอากาศในห้องพระราชินีและพบห้องลับที่มีอุปกรณ์โลหะทองแดงและเครื่องหมายสีแดงบนพื้นซึ่งดันตีความว่าอาจเป็นสัญลักษณ์ทางไฟฟ้าสิ่งเหล่านี้ยิ่งเพิ่มน้ำหนักให้กับแนวคิดที่ว่าพีระมิดอาจจะเป็นมากกว่าสุสานเป็นโครงสร้างที่มีความซับซ้อนทางวิศวกรรม 2. การส่งคลื่นพลังงานผ่านโอเบลิสทฤษฎีนี้ไม่ได้จำกัดพื้นที่ของความเป็นไปได้อยู่แค่ภายในพีระมิดเท่านั้นแต่ยังเชื่อมโยงไปถึงเสาโอเบลิสที่กระจายอยู่ทั่วอียิปต์ด้วยวิลเลียมเฮนรี่นักเขียนและนักสืบสวนด้านตำนานวิทยาเสนอว่าพีระมิดอาจทำหน้าที่เป็นเครื่องกำเนิดพลังงานโดยพลังงานนี้จะถูกส่งออกจากพีระมิดโดยมีตัวรับและสะท้อนสัญญาณเป็นเสาโอเบลิสที่ตั้งอยู่ในจุดสำคัญต่างๆเฮนรี่อธิบายว่าโอเบลิสที่ทำจากหินแกรนิตสีแดงสามารถปรับให้รับความถี่เฉพาะที่ส่งมาจากพีระมิดได้แนวคิดนี้ท้าทายความเข้าใจของเราเกี่ยวกับเทคโนโลยีของอียิปต์โบราณอย่างสิ้นเชิงและเปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ที่น่าตื่นเต้นหากทฤษฎีนี้เป็นจริงเราอาจต้องทบทวนความเข้าใจเกี่ยวกับระดับความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของอารยธรรมโบราณการที่ชาวอียิปต์โบราณสามารถสร้างระบบส่งพลังงานไร้สายที่ครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่ได้ย่อมแสดงถึงความรู้ทางวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมที่ล้ำสมัยอย่างยิ่งซึ่งอาจเทียบเคียงหรืออาจจะเหนือกว่าเทคโนโลยีในปัจจุบันบางด้านด้วยซ้ำ 3. วัสดุพิเศษที่ใช้ในการก่อสร้างหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่สนับสนุนทฤษฎีนี้คือวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างพีระมิดและเสาโอเบลิสคริสโตเฟอร์ดันยังชี้ให้เห็นถึงความแม่นยำอันน่าทึ่งในการก่อสร้างพีระมิดโดยระบุว่าหินที่ใช้ปูพื้นในพีระมิดกว่า13เอเคอร์หรือคิดเป็นพื้นที่ราว 32.89 ไร่มีความเรียบในระดับที่แตกต่างกันเพียง7/8ใน1นิ้วหรือราว 0.875 นิ้วซึ่งเทียบเท่ากับความหนาของเล็บมือนอกจากนี้หินที่ใช้ในการก่อสร้างยังถูกตัดและประกอบกันอย่างแม่นยำโดยมีช่องว่างระหว่างหินเพียง1/10,000 นิ้วเท่านั้นความพิเศษอีกประการหนึ่งคือวัสดุที่ใช้เชื่อมต่อระหว่างหินที่ยังคงเป็นปริศนานักวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถระบุส่วนผสมที่แน่ชัดของวัสดุนี้ได้ซึ่งบ่งชี้ถึงความก้าวหน้าทางเคมีของชาวอียิปต์โบราณความแข็งแรงและความทนทานของวัสดุนี้อาจเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้พีระมิดยังคงตั้งตระหง่านท้าการเวลามาจนถึงปัจจุบันส่วนเสาโอเบลิสที่ทำจากหินแกรนิตสีแดงก็มีความพิเศษไม่แพ้กันนักวิจัยพบว่าแกรนิตชนิดนี้มีคุณสมบัติในการนำไฟฟ้าและความร้อนที่ดีเยี่ยมซึ่งสอดคล้องกับทฤษฎีที่ว่าโอเบลิสอาจทำหน้าที่เป็นตัวรับและส่งพลังงานอีกทั้งความสามารถในการตัด
ขนย้ายและตั้งหินขนาดมหึมาเหล่านี้ยังคงเป็นปริศนาที่ท้าทายความเข้าใจของเราเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางวิศวกรรมในยุคโบราณ 4. การส่งพลังงานระหว่างพีระมิดและโอเบลิสก์แนวคิดเรื่องการเชื่อมโยงระหว่างพีระมิดและเสาโอเบลิสก์ในการส่งพลังงานนั้นน่าสนใจอย่างยิ่งคริสโตเฟอร์ดันเสนอว่าพลังงานที่ถูกผลิตขึ้นในพีระมิดอาจถูกส่งผ่านปล่องทางใต้ของห้องกษัตริย์ออกไปยังพื้นที่โดยรอบจากนั้นโอเบลิสก์ที่ตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ต่างๆจะทำหน้าที่เป็นสถานีรับและกระจายพลังงานนี้ต่อไปความน่าสนใจของทฤษฎีนี้อยู่ที่การอธิบายถึงความสำคัญของตำแหน่งที่ตั้งของเสาโอเบลิสก์แต่ละต้นซึ่งอาจไม่ได้เป็นเพียงการจัดวางตามความเชื่อทางศาสนาเท่านั้นแต่อาจเป็นการวางแผนอย่างรอบคอบเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการรับและส่งพลังงานซึ่งหากเป็นเช่นนั้นจริงย่อมแสดงให้เห็นถึงความเข้าใจอันลึกซึ้งในเรื่องคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าและการส่งพลังงานไร้สายของชาวอียิปต์โบราณ 5. วัตถุประสงค์ของพลังงานโบราณหากระบบพลังงานนี้มีอยู่จริงคำถามสำคัญคือมันถูกใช้งานเพื่อวัตถุประสงค์ใดนักวิจัยบางท่านเสนอว่าพลังงานนี้อาจถูกใช้ในการให้แสงสว่างให้ความร้อนหรือแม้แต่ขับเคลื่อนเครื่องจักรกลโบราณที่เรายังไม่ค้นพบบางทฤษฎีถึงกับเสนอว่าพลังงานนี้อาจถูกใช้ในพิธีกรรมทางศาสนาหรือการรักษาโรคโดยอาศัยคุณสมบัติพิเศษของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอย่างไรก็ตามเราต้องยอมรับว่าทฤษฎีเหล่านี้ยังคงเป็นเพียงการคาดการณ์และยังต้องการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์อีกมากแต่การศึกษาและตั้งคำถามเหล่านี้ก็มีคุณค่าอย่างยิ่งในการกระตุ้นให้เรามองอารยธรรมโบราณด้วยมุมมองใหม่และอาจนำไปสู่การค้นพบที่น่าตื่นเต้นในอนาคต 6. การถกเถียงในแวดวงวิชาการแน่นอนว่าทฤษฎีเกี่ยวกับพีระมิดในฐานะโรงไฟฟ้าโบราณนั้นไม่ได้รับการยอมรับอย่างเป็นเอกฉันท์ในวงการวิชาการนักอียิปต์วิทยากระแสหลักยังคงยืนยันว่าพีระมิดแห่งกิซ่าสร้างขึ้นเพื่อเป็นสุสานของฟาโรห์โดยชี้ให้เห็นถึงหลักฐานทางโบราณคดีและเอกสารโบราณที่สนับสนุนมุมมองนี้พวกเขามองว่าทฤษฎีของดันและคนอื่นๆเป็นเพียงการตีความที่เกินจริงและขาดหลักฐานที่แน่ชัดอย่างไรก็ตามผู้สนับสนุนทฤษฎีพลังงานโบราณก็มีข้อโต้แย้งว่าภายในพีระมิดแห่งกิซ่ามีการค้นพบมัมมี่และสมบัติจำนวนไม่มากนักเมื่อเทียบกับฟาโรห์องค์อื่นๆนอกจากนี้ความซับซ้อนทางวิศวกรรมภายในพีระมิดแห่งกิซ่านั้นก็เป็นสิ่งที่เชื่อว่ามากเกินความจำเป็นหากจะใช้เป็นเพียงแค่สุสาน 7. ผลกระทบต่อประวัติศาสตร์หากทฤษฎีเกี่ยวกับพีระมิดแห่งกิซ่าและเสาโอเบลิสก์ในฐานะระบบพลังงานโบราณเป็นความจริงจะส่งผลกระทบต่อความเข้าใจของเราเกี่ยวกับประวัติศาสตร์มนุษยชาติอย่างมากเราอาจต้องทบทวนความเชื่อเดิมๆเกี่ยวกับระดับความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของอารยธรรมโบราณและอาจต้องตั้งคำถามว่าเหตุใดความรู้เหล่านี้จึงสูญหายไปในกาลเวลานอกจากนี้การค้นพบดังกล่าวอาจนำไปสู่การพัฒนาเทคโนโลยีพลังงานสะอาดในปัจจุบันโดยการศึกษาและประยุกต์ใช้หลักการที่อาจซ่อนอยู่ในโครงสร้างอาคารโบราณเหล่านี้ซึ่งอาจเป็นทางออกสำหรับวิกฤตพลังงานและสิ่งแวดล้อมที่เราเผชิญอยู่ในปัจจุบัน